ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเข้าสู่รายการดิไรทีวีกับผมนายดิไรนะฮะก็ขอโทษที่ห่างหายไปนานด้วยนะฮะก็วันนี้จะขอบคุณทั้ง8 Subscribe เราด้วยนะฮะจาก7กลายเป็น8นะฮะก็มีคนนึงมา Subscribe เรานะฮะก็วันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้โปรแกรม Mimini Action นะฮะเป็นโปรแกรมที่อัดเกมแล้วก็อัดหน้าจอนะครับของผมคือเวอร์ชันล่าสุดนะฮะคือ 1.30 นะฮะโอเคแล้วถ้าคุณเพิ่งเริ่มโปรแกรมใหม่คุณเปิดมานะฮะคุณก็จะเห็นอยู่3อย่างด้านบนนะนี่จะเป็นแบบโหมดคัสตอมไว้คุณเลือกหน้าจอได้นะฮะจะเป็นโหมดแรกคือโหมดเกมนะฮะไว้คุณอัดเกมได้นะฮะเมื่อคุณเข้าเกมเสร็จแล้วคุณก็สามารถอัดได้แล้วก็อันที่2คือหน้าจอนะฮะแล้วก็หลายคนที่อัดแล้วก็จะพูดก็ไม่มีเสียงนะฮะก็มันมีปัญหาด้านล่างตรงนี้นะฮะให้คุณดูว่าถ้าของคุณเขียนว่า do not record แสดงว่าเขาจะไม่ record ไมโครโฟนของคุณนะฮะด้านข้างๆก็จะเขียนว่าไมโครโฟนนะฮะก็ให้คุณทำการกดว่าawait record นะฮะเพื่อให้มัน record ไมโครโฟนคุณตลอดในการอัดนะฮะโอเคแล้วก็ถ้าคุณเข้าเกมคุณก็กดเหมือนเดิมนะฮะก็กดอัดธรรมดาแล้วก็สามารถพูดได้เลยนะครับเมื่อคุณปรับแล้วสำหรับใครที่ทำขั้นตอนนี้ไม่สำเร็จนะฮะทำไม่ได้นะฮะทำเสร็จแล้วอัดแล้วก็มันยังไม่มีเสียงฮะให้มาตรงนี้นะฮะแล้วก็ปรับเป็นที่ไมโครโฟนนะก็ทำได้เหมือนกันนะฮะตรงนี้แล้วก็มีด้านล่างก็เหมือนกันนะด้านล่างคุณก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะฮะแล้วแต่คุณนะตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไปตรงอื่นอีกก็ตรงนี้ก็มีแค่นี้นะฮะแล้วก็ผมก็จะสอนตรงนี้อีกนะก็คือให้ปรับวิดีโอคุณความชัดออริจินอลจะดีกว่านะฮะก็ตรงนี้ก็ปรับเฟรมเรทนะเฟรมเรทคือเหมือนกับคุณถ่ายรูปหลายรูปนะฮะคุณกดความเร็วรูปคุณมันจะเคลื่อนไหวนะฮะเฟรมเรทก็คือคล้ายๆกันนะฮะก็คือยิ่งเฟรมเรทมากนะฮะก็จะทำให้วิดีโอคุณไหลลื่นขึ้นนะฮะก็เหมือนกับมันจะเก็บเฟรมคุณยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งคมชัดนะฮะยิ่งไหลลื่นนะฮะก็ประมาณนี้นะก็ปรับเป็น60ก็มันก็จะโอเคนะฮะเพราะว่าเครื่องคอมหลายคนเขาจะรีคอร์ดได้ประมาณเฟรมเรท60ในมาตรฐานมันนะฮะก็ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เป็น MP4 หรือว่า AVI ผมแนะนำให้ AVI นะฮะถ้าเป็น MP4 มันจะกระตุกนะฮะเวลาอัดเพราะว่าเวลาที่เราอัดนั้นมันจะปรับเป็นเหมือนกับว่ามันจะแปลงไฟล์ให้เป็น MP4 มันจะทำให้วิดีโอคุณเกิดการกระตุกได้นะฮะก็ให้ปรับเป็น AVI ดีกว่านะฮะถ้าเครื่องไม่แรงจริงก็อย่าปรับ MP4 นะฮะเสร็จแล้วนะครับก็ให้ลงไปด้านล่างครับเห็นไหมว่าผมติ๊กมา2อันนะฮะถ้าคุณไม่ติ๊กอันนี้คุณก็ไม่สามารถปรับได้นะฮะปรับข้างๆนี้ได้นะฮะปรับไมค์คุณได้นะฮะคุณต้องติ๊กเสร็จแล้วคุณก็ปรับเป็น await record นะฮะโอเคเสร็จแล้วอันที่2คือคุณสามารถแยกเสียงของคุณกับเสียงในคอมได้นะฮะถ้าคุณติ๊กอันที่2นะครับเมื่อคุณลงโปรแกรมเสร็จแล้วคุณก็สามารถแยกเสียงคุณได้แล้วก็สามารถปรับให้เสียงคุณดังขึ้นหรือว่าให้เสียงเกมดังขึ้นก็ได้นะฮะถ้าคุณปรับแบบนี้นะฮะต้องเลือกอันที่2นะฮะอันตรงนี้ก็เป็นของ Steam นะครับเมื่อคุณเข้า YouTube คุณก็ไปหาคีย์ของ YouTube ก็สามารถเข้าเป็น Steam ได้นะครับก็สามารถออนไลน์แล้วก็อัดได้เลยแล้ว2อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะตรงนี้ก็เป็นเสียงนะฮะคุณก็สามารถอัดเสียงได้นะฮะเหมือนกับคุณร้องเพลงอะไรคุณก็สามารถอัดได้แต่มันจะไม่มีรูปภาพนะมันจะมีแค่เสียงคุณที่อัดไว้นะฮะตรงนี้ก็ให้ปรับเป็น await record เหมือนกันนะฮะแล้วคุณก็อัดนะฮะโอเคเสร็จแล้วก็อันที่2ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะตรงนี้ก็เป็นกล้องนะฮะไว้คุณถ่ายตอนคุณเล่นเกมภาพสวยๆคุณก็กดถ่ายได้นะฮะผมปรับเป็นตัว O นะฮะในกดง่ายนะฮะตรงนี้ก็อย่าไปยุ่งมันนะฮะแล้วก็ตรงนี้สำคัญนะฮะนี่เวลาคุณอัดเกมนะฮะมันจะมีตัวเฟรมเรทโผล่นะฮะถ้าไม่อยากให้มันโผล่ขึ้นมาตรงหน้าเกมคุณก็ให้ติ๊ก do not record ตรงนี้นะฮะ HUD นะฮะดังนั้นมันจะมีตัวเฟรมเรทเกะกะนะฮะตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะปรับคีย์เวิร์ดของมันได้นะฮะเสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันด้านล่างนี้นะฮะเวลาคุณอัดเกมนะฮะคุณก็จะค่อยๆปรับเอานะว่าเสียงไมค์คุณเป็นยังไงบ้างกับเสียงเกมนะฮะบางทีเสียงเกมดังกว่าเสียงไมค์ก็ปรับตรงนี้ได้นะฮะให้มันพอดีกันได้นะฮะก็จบเพียงแค่นี้ฮะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับก็สวัสดีครับ